เริ่มหรือยังครับเริ่มแล้วค่ะไลฟ์แล้วค่ะฮะอันนี้คือไลฟ์แล้วเหรอส่งไปเป็นนักแสดงอยู่วงการมา2 ปี จริงๆนะเนี่ยไลฟ์แล้วเดี๋ยวไลฟ์แล้วเริ่มเลย อันนี้คือกล้องนี้ใช่ไหม มองหน้าพี่ แล้วอันนี้คือกล้องอะไร อันนี้กล้องอีกมุมหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิด อ๋อมี2 มุม ใช่มันต้องมีการเก็บอะไรอยู่ใครจะด่าศิลปินใครจะด่าดาราค่ะ ดูนะครับทุกคนเบื้องหลังนะครับเขาด่าผมนะครับนักข่าวด่าผมนะครับ เลี้ยงตั้งแต่วันแรกนะเอาไปครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวไฟดับอีกค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่ไฟที่ไฟดับ สวัสดีครับทุกคน โตขึ้นมาเนอะ2 ปีกว่าเกือบ3 ปี ครับผมโตครับผมโตแล้วครับโตแล้วครับ3 ขวบอยู่เลย พี่ถามถึงซีรีส์หน่อยเป็นยังไงบ้างฟีดแบ็ก เป็นไงซีรีส์ โอ้คุณก็พูดหน่อยที่เมื่อกี้รายการผมก็พูดทั้งแล้วพูดหน่อยโอ้ยพูด ซีรีส์ ไม่ส อะไร บาย นะครับซีรีส์อะไร เขียนรัก ซีรีส์เขียนอะไรเรื่อง ไม่ ล ส บบ ายทั้งคู่บันเทิงแล้ววันนี้เขียนรักได้ยังลบMy Love Pick Up ครับตอนนี้EP 5 แล้วพรุ่งนี้ได้ดู EP 6 แล้วครับเป็น EP ที่ต้องติดตามเพราะว่าเรียกว่าอะไร EP ที่แล้วเขาสารภาพรักกันไปแล้วเขาอยากลองคุยกันดูแล้วมาดูกันว่าการคุยของเขาจะผ่านไปถึงรับรื่นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าในทีเซอร์เขาจะบอกแล้วว่าหรือว่านี่เราจะอกหักแล้วก็คือคบกันไปประมาณ EP หนึ่งแล้วก็อกหักเลยงงเหมือนกันว่าอะไรวะ ทำไมรีบอ่ะทำไมรีบอกหักอ่ะ ก็ต้องดูไงก็ต้องดูแล้วจะอกหักหรือเปล่า แล้วในคาแรคเตอร์ของเราที่พูดเองคิดเองเลยเองตอบเอง ชีวิตจริงครับ ใช่ อ่ะไม่ได้ในซีรีส์เหรอ จริงเหรอโดยปกติเป็นโฟเป็นคนพูดเองเองตอบเองเหรอ ก็ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าคาแรคเตอร์อะตอมมันยังอยู่ในร่างกายของเรา มันยังซึมเข้าเส้นเลือดของเรา ใช่ใช่ แล้วรู้สึกว่าทุกวันนี้สามารถพูดกับแมวได้เป็นประโยคเลย อาทิ แบบ อาทิ สามารถพูดกับแมวได้เป็นประโยคเลยแบบว่าแล้วรู้ด้วยนะว่าเขาจะตอบว่าอะไรเหมือนแบบว่ามันคิดจินตนาการแทนว่าแมวมันรู้สึกยังไงแบบเฮ้ยหิวไหมมันทำหน้าแบบก็คือแบบว่ามันอาจจะหิวอะไรไม่รู้รู้สึกว่ามันคุยกับตัวเองบ่อยขึ้นช่วงนี้ไม่เป็นไรเพราะในตัวละครอะตอมคือเขาต้องพูดเองเองคิดเองแล้วก็หลุดไปเอง ใช่ครับใช่ครับมันยากไหมหรือว่ามันรู้สึกว่าไม่ยากเลยตอนนี้ตอนแรกๆตอนแรกๆอ่ะ ตอนแรกยาก ตอนแรกๆอ่ะ ต ผ อน ม เนี้ย ว่าทำไม่ได้เลยผมทำไม่ได้เลยอ่ะแบบแบ๊วเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แบ๊วอ่ะแบ๊วหรือว่าทำตัวเป็นการ์ตูนนั่นแหละที่จะหลายเทคมากช่วงแรกแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนมันซึมไปเรื่อยๆในร่างกายอะไรเงี้ยมันเป็นแบบธรรมชาติตัวเองเลยแล้วมันติดมาถึงตอนนี้เลยอะไรเงี้ยคือทำตัวเป็นการ์ตูนใช่ผมเวลาผมเล่นเรื่องไหนมันก็จะติดเป็นตัวละครนั้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่มันถ่ายเสร็จพักนึงแล้วก็คือยังแบบถอดกับตัวละครมันเหมือนมันเล่นต่อกันอ่ะเล่นซีรีส์ปุ๊บแล้วมาทำงานแล้วทำงานแล้วก็ทำตัวแบบเนี้ยแล้วมันก็จะทำตัวแบบนี้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็แสดงว่าโค้ชทำตัวเป็นอะตอมใช่แต่ต้องรอเรื่องอื่นก่อนผมจะได้ทำตัวเป็นคนอื่นอุ้ยน่ากลัวไปแกนั้นเรื่องหน้าเดี๋ยวผมทำตัวเป็นบุญชายแล้ว ผู้ชายอะไรหรอ13บุญชายไม่ใช่ทำไมโฟถึงรู้สึกว่าเราอะทำตัวเป็นการ์ตูนแบบนั้นนะผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมไม่ได้พยายามทำตัวหรอกมันเป็นแบบปกติแบบของผมเองอะที่แบบว่ามาแสดงทั้งวันอะตั้งแต่เช้าเย็นๆอะไรเงี้ยเล่นเป็นแบบคนนี้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยพอกลับบ้านมาแล้วก็นอนอะไรเงี้ยตื่นมาก็ต้องมาเป็นคนนี้อีกอะไรเงี้ยแล้วมันมีช่วงนึงที่แบบว่า3 วัน 4 วันติดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องเป็นคนนั้นตลอดเวลาเลยมันก็ติดมาเธอรู้สึกว่าเขาเป็นผมรู้สึกว่าหลังจากที่ถ่ายละครเสร็จมาโค้ชจะแปลวขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกขี้กลัวมากขึ้นรู้สึกงองแงมากขึ้นรู้สึกมี energy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมไปเล่นเกมอะไรในรายการอย่างเงี้ยโอ้โหโฟนที่โอเวอร์สุดๆแบบกลัวเสียงลูกโป่งเงี้ยปกติโฟนไม่เคยกลัวนะอยู่ดีก็แบบแสดงว่ามันเลเวลยิ่งกว่าตอนกลัวตอนกลัวน้องหมากับกลัวผีเราก็เลเวลใหญ่แล้วนะร
รู้สึกแบบตอนนี้เริ่มโอเวอร์ไปทุกอย่างแล้ว เออ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมิติใหม่ของโค้ดดีเว้ย เดี๋ยวคนมาติดตามผมเนี่ยเป็น FC เนี่ยจะได้เห็นหลายตัวในร่างเดียว ไม่กลัวเหรอโฟนโอเคตอน ไม่กลัว เป็นบท ไม่กลัว ใช่ ผมมีแล้วกลัว มันจะกลัวตัวเองทำไม ไม่หมายถึงว่าไม่ อยู่มาทุกวันเหรอ เออบางทีอันเนี้ยตัวละครอะตอมมันยังอยู่แค่แบบตัวการ์ตูนอะแต่ถ้าสมมติอะเรื่องต่อไปอะเธอมันน่ากลัวนะถ้าเธอถอดไม่ออกอะ มันไม่ได้น่ากลัวผมรู้ว่าชีวิตจริงคืออะไรละครคืออะไรผมแยกถูกแต่ว่าการแสดงท่าทางเนี่ยการแสดงท่าทางอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดคาแรคเตอร์มา ใช่จริง การแสด แต่ ง ตอนนี้ก็คือติดมาอยู่ ติดผมว่าผมติดนะก็ถ้าสังเกตตัวเองว่าติดอยู่นะ อ๋อพี่สังเกตตัวเองรู้ด้วยว่านี่ไม่ใช่โฟน นี่ไม่ใช่โฟน อันนี้ก็คือ นี่คือ อะ อะตอม ตัวเองเหรอ นี่คืออะตอมรอจบเรื่องอะตอมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปติดคนอื่นเพื่อการโปรโมทซีรีส์ยาว เลิศว่ะ แล้วอย่างของเจมินายมันต้องนิ่งมากทั้งที่ตัวจริงเราเป็นคนที่แบบ alert ตลอดเวลาคือมันมี energy อ่ะ หรอครับ อันนี้ก็ติดกันเหมือนกันเหรอ อันนี้จริง อันนี้ อันนี้ก็ติด คลิปคาแรคเตอร์มาเลย นี่คิดไป เอ เต้ อย นี่คือยัง ไม่แต่จริงๆอะผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนแบบคล้ายๆกองทัพแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากองทัพไม่ได้โอ้โหเลิศหรูพระเอกเหมือนกองทัพ แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็มีมุมที่เวลาไม่ได้เจอคนอื่นเยอะๆไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรก็เป็นฟิลนั้นแหละ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเนี่ยอย่างวันเนี้ยป่วยใช่ไหมก็จะมีความเป็นกองทัพมากขึ้น ก็จะนิ่ง ก็คือจะนิ่งแล้วก็จะอยู่กับตัวเอง ใช่ แล้วก็แบตโหลดลงไปเรื่อย เนี่ยเสียงก็อย่างเงี้ย ไม่ใช่ดูปกติเจมอะอย่างซีรีส์เรื่องที่แล้วกับเรื่องเนี้ยจริง ๆ บทคุณก็ดูเป็นคนดีเป็นผู้ชาย เนอะ โอ้ คนดีเทพบุตรอะไรมาจากไหนไม่รู้ ๆเป็นอย่างนั้นจริงไหม มันไม่จริงดิ ไม่ถึงเราอ่ะมันถึงเราอ่ะ มันหายากไหมมันหายากมากนะ คนที่จะแบบดีขนาดนั้นนะแต่ก็ผมก็ไม่ใช่คนเลวอะไร แต่ก็แค่ไม่ได้ดีขนาดนั้นแค่นั้นเองแค่รู้สึกว่าโอ้โหมึงพระเอกจังวะอะไรอย่างเงี้ยดูไปแล้วคนเลวจะดีขนาดนี้ ก็รู้สึกประทับใจในตัว เราติดออกมาไหมติด ไม่ติดครับ เรื่องอะไรดีๆไม่ติดนะครับ เอาไอ้ตัวนั้นเลยบอกว่า เรื่องอะไร ติดเราติดแบบกองทัพติดแบบไอ้นี่ออกมาบ้างไหมกีอะไร ที่พอบอกเปิดประตูมายังไงต้องร้องมาแล้ว โค้ชเติมตัวออกมาบอกสวัสดีครับโค้ชวันนี้อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวดูแลเอง ไม่มี ไม่มีเหรออ๋อที่พูดเลยคือไม่มีเลย แล้วก็นึง แต่ถ้าอะตอมมาติดไปถึงกองทัพไหมถ้าไปเจอเจมินายถ้าเป็นอะตอมไปเจอเจมินาย หมายถึงก็ติดไปถึง หมายถึงอะตอมอ่ะไปนำเสนอให้เจมินายเห็นว่าเนี่ยเราอะตอมมาเองทั้งที่อยู่นอกซีนอ่ะอย่างเมื่อกี้เขาเปิดมาสวัสดีครับโฟร์เขาเป็น มีไหมตอน ผมก็ใช่เวลาระหว่างวันผมก็จะเล่นแบบว่าเฮ้ยกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าให้มันแบบว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยให้มันคีมไว้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเรื่องมันมาจากไอ้เนี่ยไอ้การ์ตูนใช่ไหมญี่ปุ่นอ่ะมันต้องเล่นใหญ่แค่ไหนอ่ะหมายถึงมันต้องเล่นรู้สึกแบบว่า เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย จริงเหรอพี่ นี่อย่างนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงโฟร์พูดหยาบๆนะคืออะไรอยู่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ จริงก็เป็นอย่างนี้ไง ก็ใช่ไงก็ถึงได้ถามรู้ความแตกต่างของคาแรคเตอร์คืออะไรหรือ ที่แต่ก่อนเราผมเป็นอย่างเงี้ยครับนะครับอย่างเงี้ย โฟร์ พี่ไม่ใช่แต่ว่าพอหน้ากล้องมันต้องแสดงออกมาอีกแบบหนึงไงแต่ว่าพอหลังกล้องถามเจมินายได้ ผมไม่ใช่คนเหมือนไม่ใช่คนนี้เลยนะ มันจะเป็นอีกแบบหนึงเลยอะไรเงี้ยก็จะนิ่งลงอะไรเงี้ย แต่คือเขา มี ต้อง เจมินายเห็นคนเดียวเนอะคนอื่นเขาไม่เคยเห็นมุม ทีมงานเบื้องหลังเขาให้เห็นกันค่ะ เห็นผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้ดีด เธอไม่ได้โมเมนต์จากฉันหรอก ไปได้ตอน7 โมงเช้าป่ะ นั่นแหละผมอาจจะมันเป็นอีกเขาเรียกเป็นอีกด้านหนึงของผมแล้วผมก็แสดงอยากแสดงด้านนี้ให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยผมก็นั่งนิ่งๆไปเฉยๆก็แบบว่ามันไม่รู้ว่ามัน ไม่งั้นพี่ถามนะ24 ชั่วโมงที่เราต้องมาทำงานอ่ะไอโมเมนต์นี้มันมีสักกี่นาทีหรือว่ายังไง ที่ผมดีดใช่ไหม ไม่ที่แบบว่านิ่งๆที่แบบว่าเป็นที่แบบว่าอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มีน้อย แต่ก่อนอะเยอะ แต่ก่อนแต่กูพูดแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนก็คือหลังเวทีก็อย่าง มั นั้น น เป็น อะ อินโทรเวิร์ดอะพี่ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอะทอมเลย ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็ตลอดเวลาละ เป็นดีดตลอด ดีตลอดเวลา ไม่เหนื่อย เหนื่อยกลับบ้านไปนอนโคตรเหนื่อยเลย ไม่เอาแล้วในเมื่อเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยทำไม ก็ถามว่าทำไมใช่ไหม ไม่พี่อยู่ที่บ้านผมก็ไม่เฮ้ยสวัสดีตอนอย่างงี้ไม่ได้ ทีแบบเจอมันม่วงแล้ว เฮ้ยมันรู้เฮ้ยมันไม่มีพี่เราผมก็ ไม่ นั่ง หมาย เฉ ถึ ย งว่าตอนที่เมื่อก่อนที่บอกว่าโค้ชจะ
จะอยู่เป็นอินโทรเวิร์ตหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยมันดีดตลอดเวลาซึ่งเราเองก็รู้สึกว่าไอการดีดตลอดเวลาของเราอ่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยทำไมไม่ให้มันน้อย ก็ ลง มัน ไม่เซ็นพลังงาน ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานไหมถ้าเป็นงานทำงานผมก็เต็มที่อยากให้คนที่ดูเรามันสนุกอะไรเงี้ย หรือว่ามันเป็นโดยเขาเรียกนะมันชินไปแล้ว ใช่มันชินไปแล้วว่าเราเป็นอย่างนี้ครับทุกคนจะได้สนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฝืนตัวเองนะว่าจะมาแบบพยายามสร้างความอะไรนะแบบบูให้ตัวเองอะ บูตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามีความสุขในการทำนะแต่ว่ามันแค่เหนื่อยแค่กายแต่ว่าผมไม่ได้เหนื่อยใจเลยที่ผมจะทำมัน แต่ในพาร์ทของ แล้วถามว่าชอบไหมไอ้บุคลิก ชอบในพาร์ทไหน เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นแบบเนี้ยพอมาเป็นแบบเนี้ย พอมาเป็นอะตอม มันไม่ได้เปลี่ยนไปแบบว่าสวิตช์ไปอีกคนนึงเลย แต่ แต่ หมาย ว่า ถึงว่ามันดีดขึ้นอ่ะ ก็รู้สึกว่าได้ทำงานแล้วมันสนุกขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องคิดน้อยลงอะไรเงี้ยอยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเราพูดเยอะไม่ด้วยความที่อะตอมเป็นตัวคาแรคเตอร์อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องสดใสตลอดเวลา มันยากมั้ยเพราะว่าวันหนึ่งสมมติไปกองจะเหนื่อยมันไกลที่เที่ยวที่ชลบุรีไปหรือศรีราชา ศิราชา ยาก แล้วมันร้อนด้วยใช่ไหมพอพี่ดู EP 0อ่ะมันเหนื่อยมากที่มันต้องบู๊ตลอดเวลาทั้งบนฉากดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยสิ เหนื่อยมากเลยครับเพราะว่า เหนื่อยสุดๆ มันด้วยระยะเวลาที่มันน้อยด้วยแค่2-3 เดือนมาที่ต้องถ่ายอะไรเงี้ยเราต้องถ่ายให้จบอะไรเงี้ยถ่ายก็อัดตั้งแต่6 โมงเช้าครับยัน4 ทุ่มบางทีแบบ มันจะเลิกดึกหน่อยก็เลิกตี 2 ตี 3บ้างแล้วก็ต้องตื่นมาทำงานอีกเลยมันเป็นรูทีนอย่างเงี้ยแบบเป็นอาทิตย์นึงจะมี3 วันอะไรก็ทำ3 วันอะไรเงี้ยแล้วซีนผมไม่ค่อยได้พักไงเพราะว่าเป็นตัวละครดีๆแล้วก็แบบเป็นตัวดำเนินเรื่องไงแล้วรู้สึกว่ามันหมดแรงมากเลยจากตรงนั้นตรงนี้พอกลับบ้านมาก็คือแบบสลบไปเลยอะไรเงี้ยช่วงแรกๆปรับตัวไม่ได้ เพราะว่าผมอะช่วงแรกทำงานหนักใช่ไหมแล้วทีนี้ต้องไปเล่นแบบตัวละครดีๆอะไรเงี้ยต้องแบบฮึบตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันมีวันหนึ่งผมเล่นอะมันเป็น3 วันติดแล้วมันเป็นวันสุดท้ายที่ถ่ายเป็นวันแรกวัน2วันสุดท้ายใช่ไหมแล้วทีนี้มันเป็นซีนบ้านผมอะแล้วต้องมีซีนต้องผมตั้งแต่เช้ายันแบบตี 3เลยครับวันนั้นเลิกตี 3แล้วทีนี้ประมาณกลางวันมั้งผมเล่นอ่ะมันอัดมา2 วันแล้วใช่ไหมผมเล่นแล้วทีนี้มันต้องเป็นฉากนอนอยู่บนเตียงแล้วอยู่ดีลุกขึ้นมา ผมหน้ามืดเลยแล้วแบบมันลุกเร็วแล้วส่งแบบมันหน้ามืดแล้วโอ้ยผมตกใจผมนึกว่าผมเกือบตายแล้วอ่ะนั่นแหละแล้วทีนี้แบบเฮียเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบทำงานหนักมันโหลด ใช่มันโหลดไปอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งพักอยู่สักแป๊บนึงแล้วก็ถ่ายต่อแล้ววันนั้นก็ถ่ายถึงประมาณตี 3เลยจะกลับบ้านใช่ผมสารภาพเลยผมรู้สึกผิดมากเลยเพราะว่ามันเป็นซีนแบบงีบหลับอย่างเงี้ยซีนงีบหลับจริงเที่ยวปวดสะกิดหลายทีก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ยหลับลึกไปเลยอะไรเงี้ยแต่กลับมาได้แต่เกือบหลับแต่กลับมาได้ ใช่ ไม่เกือบแล้วนี่หลับจริง ไปเลยครับแล้วก็เกรงใจแม่อีกคนนึงว่าที่เขาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยพวกผมหลับจริงแต่ว่ามันเป็นซีนที่ต้องหลับแหละนั่นแหละมันเหนื่อย พอมันรู้สึกตัวแบบเนี้ยว่ามันหนักเกินไปสำหรับเรา มีการปรับตัวเองยังไงอ่ะ มีการปรับเหรอ ปรับไม่ได้ มันปรับไม่ได้เพราะว่ามันต้องถ่ายมันต้องถ่ายให้มันจบอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีงานด้วยช่วงนั้นมีงานที่มันต้องทำด้วยใช่งานทำปุ๊บเสร็จแล้วก็ต้องมาถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าผมสู้นะเพราะว่าผมสนุกที่จะได้ทำมันนะใช่แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยนะแต่ผมพูดเสมอว่าผมเหนื่อยกายแต่ว่าผมไม่เหนื่อยใจที่มันจะทำมันอะไรเงี้ย ก็คือใจสู้แต่ว่ากายบางทีมันจะต้องมีการพักผ่อน ใช่จริงๆมันต้องบูสต์ energy ให้อะตอมมัน alert ตลอดเวลาต้องสดใสเพราะมันเข้าฉากทีไรมันต้องแบบเสียงผมจะตะโกนตลอดเลยแล้วพอเราเล่นกับเจมินายแกล้งคนอื่นด้วยนะเพื่อที่แบบว่าปลุกตัวเองให้มันไม่ตื่นต้องแบบออกกำลังกายแบบกระโดดตบตลอดเวลาเพื่อให้มันแบบว่าให้มันดีดตลอดเวลาตัวละครนี้มันต้องดีดไม่งั้นแบบมันจะไม่สนุกมันต้องคอนทราสต์กับตัวกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนนิ่งๆมันก็ต้องเป็นคนอีกคนหนึ่งคาแรคเตอร์หนึ่งเพื่อให้สีสันเรื่องมันสนุกสัมภาษณ์มาที่กองทัพก็คือต้องเป็นคนคูลตั้งแต่ EP 0จน EP สุดท้ายใช่มันต้องมันต้องแบบยังไงเพราะโดยปกติเป็นไงจะค่อนข้างดีไม่จริงค่ะฉันดูมันคลิปไหนวะผมว่าคาแรคเตอร์ที่ทุกคนรู้จักพวกเราสลับกันใช่ทุกคนอาจจะคิดว่าโค้ดดีดแต่จริงๆแล้วโค้ดนิ่งทุกคนอาจจะคิดว่า
ผมมันนิ่งจริงๆแล้วผมมันดีเอ้ยจริงๆ ไม่ใช่ คนอาจจะคิดว่าผมมันดีแต่ผมมันนิ่ง เออ อ่ะ ใช่ก็ ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นขนาดมันแบบว่ามันเป็น ขึ้นอยู่กับเวลา ขึ้นอยู่กับเวลาถ้าว่าเขาเหนื่อยแล้วก็ไม่ ตอนนี้เขาเจอแล้ว รับ ไม่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้เจมินายค่อนข้างเป็นคนที่แข็งแรง ใช่ แต่พอช่วงหลังๆรู้สึกว่าแบบ energy คุณที่เคยแบบโหปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วอะ ใช่ใช่ เราจะเห็น energy คุณเยอะมากอะไรเงี้ยตอนนี้ดู energy คุณแบบไอ้นี่ไป ใช่ เพราะร่างกายเพราะอะไร ผมว่ามันเหนื่อยสะสมไม่แหละแบบทำงานทุกวันมาปี 2 ปีหรือเปล่าปี 2 ปี ใช่ประมาณ ติด 2 ปีกว่า ใช่ก็ก็รู้สึกว่าโหลดอยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองป่วยง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็นั่นแหละก็พยายามจะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกคุณดูชอบการทำงาน ก็ชอบสิ เพราะว่า ไม่ชอบได้ไง ถ้าไม่ชอบก็ไม่มีเงิน ไม่ได้หมายถึงว่าทันที่แบบว่าเรารู้สึกว่าร่างกายเรามันไอเนี้ยแต่ว่า ครับ เราแทบจะไม่เคยเห็นว่าคุณหยุด ก็ใช่รู้สึกว่าถ้าเราหยุดมันก็มีเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เอฟเฟกต์กันหลายภาคส่วนอะเรียกว่าอะไรทั้งทางทีมงานที่ต้องทำกับเราด้วย ทั้งทางแฟนคลับที่อาจจะรอเราอยู่ด้วย แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างแหละที่บางงานก็อาจจะแคนเซิลไม่ได้บางงานแบบไอ้นี่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่นั่นแหละก็จะพยายามทำทุกงานออกมาให้ได้ดีที่สุดในทุกงาน แล้วอย่างในคาแรคเตอร์ของเราอะ ครับ มันต้องยังไงบ้างเพราะอุปสรรคของโฟนก็คือต้อง alert ตลอดแล้วในอุปสรรคของเรา อุปสรรคของผมว่าความยากของกองทัพมันอยู่ที่ความที่ตัวละครมันนิ่งมากอะแล้วแบบมันจะนิ่งยังไงให้มันดูไม่แข็งอะแบบมันต้องนิ่งแบบที่มีความรู้สึกออกมาให้ได้เห็นนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะโชว์ความรู้สึกมากไม่ได้ ยากใช่ไหมมันยากเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะถ้าโชว์มากไปก็ไม่ได้ โชว์น้อยไปก็แข็งอีกแสดงไม่ดีคนรู้สึกอีกก็เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้แหละ เหมือนเจมินายหงุดหงิดกับกองทัพเนอะ งุนงิด เพราะว่าแบบ เพราะไปทางไหนก็ไม่ได้ ถ้าก้าวเกินครึ่งไปก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่กองทัพ มันต้องมีเส้นความพอดีอยู่อ่ะ ซึ่งกว่าจะหาได้ก็ยากเหมือนก็ตอนเวิร์กช็อปก็หาอยู่ใช่เพราะว่าอย่างตอนตีมอย่างเงี้ยก็จะมีแบบความหลุดได้มานิดนึงอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นตัวเองได้มานิดนึง อันนั้นก็อย่างตีมมีความลูกเล่นใช้สายตา แต่อันนี้ไม่มีเลยแทบแบบยิ้มนิดนึงก็ต้องมีความหมายของการยิ้มเนี่ย ซึ่งกล้องต้องจับไม่ทันด้วย บางทีก็ไม่ได้ เพราะว่าในของกองทัพก็คือไม่สามารถแสดงสีหน้าได้เยอะ แต่ต้องแสดงตามท็อปก็คือมีกีตาร์มีที่วาดรูปอะไรอย่างนั้นคือต้องเอาตรงไหนเข้าช่วย บางทีแบบเล่นน้อยกล้องก็จับไม่ได้ แบบเรียกว่าอะไรมันจะมีกล้องจับแบบแคบกล้องจับไกลใช่ไหมกล้องไกลอ่ะโอ้โหหนักเลย ไม่รู้จะเล่นยังไง เพราะว่าจริงๆอ่ะกล้องถ้ากล้องกว้างหรือรับกว้างเนี่ยครับเขาจะให้เล่นใหญ่กว่าที่เคยเล่นมานิดนึงแต่ถ้าเล่นใหญ่ไปก็ผิดคาแรคเตอร์อีกก็เลยต้องรอจับกล้องแคบแล้วกันแล้วก็ให้มันดูสีหน้าเรา อ้าวแล้วต้องคุยยังไง คุยยังไง ต้องเตรียมต้อง คุยกับผู้พี่ผู้กำกับยังไงว่าเฮ้ยมันจะต้องเล่นประมาณไหน หาจุ ที่ ด มัน ยังไงให้รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะหันนะครับเกิดสายตา มันจะได้พอดีอ่ะ ก็คุยกับช่างกล้อง ให้มารับผมตอนนี้นะเดี๋ยวผมทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถามชีวิตจริง ถ้าเราเป็นเหมือนในตัวละครเราจะเขียนใส่อย่างลบมา ไม่เขียน ถ้าจะต้องชอบคนหนึ่งเราต้องทำจะเขียนใส่อย่างลบไหม หรือว่าจะต้องทำยังไง มีวิธีเครื่องเขียน ยังไง ไม่มีอาจจะยืมของเขาบ่อยๆแล้วก็ เอาไปเลย แล้วก็ลืมคืน แล้วแบบมาเอาที่บ้านเราสิเวอร์มากเลยไม่ใช่อันนี้พูดเล่นนะร้ายมากอะ อุ้ยจริงเหรอ เฮ้ยลืมเอาไปโรงเรียน เธ มา อเคยมีความคิดแบบนี้จริงเหรอ อ้าว อันนี้ชอบเขาหรือเป็นวิชาชีพอยากได้ของเอาในดีจะ ใช่ ยังไง ก็แบบเวลาถ้ายกตัวอย่างเรื่องดินสอยังลบอะไรเงี้ยแล้วก็ยืมดินสอยืมยังลบแล้วก็อุ้ยลืมคืนแล้วลืมเอามาโรงเรียนว่ะเพื่อนทำไงดีแล้วแบบไม่เพื่อนก็จะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามาวันอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเขาอุ้ยเชี่ยลืมอีกแล้วอ่ะกูลืมตลอดเลย เราก็ยังยืมเขาอีกเหรอ ไม่ใช่ก็แบบอุ้ยลืมเอามาอีกแล้วอันเดิมแล้วเขาไม่เป็นไรเอาไปเลยแล้วเราก็บอกอุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจไปเอาที่บ้านกูสิ
อ๋อ อันนี้พูดเล่นนะ แต่ดูสมจริงมากเลย ไม่ไปพูดเล่นไม่เท่าไหร่ แต่เล่าซ้ำ2 รอบอะ เป็นตุเป็นตะเลย ใช่ไง เป็นตุเป็นตะเลย สมมติถ้าการเป็นคนนั้นนะฉันก็รู้สึกว่าโอ้ยแย่เลยอ่ะเฮ้ยมันต้องแบบว่า ไม่กำลังจะถามว่าโปถ้ามีคนทำแบบเนี้ยกับเธออะว่าแบบขอยืมของเธอ เธอคิดว่าเขาจะจีบเธอไหมถ้าถามคน ใน เดียว เธ อะ อถ้ามีคนทำแบบเนี้ย มึงไปซื้อเองเถอะถ้ามึงจีบกู ไปสากลเหรอ มึงไปซื้อมึงไปสหกรณ์เถอะมึงยืมกูทุกวันเลยกูก็ต้องใช้ยังลบกู แล้วไม่ได้ใช้ยังลบกับมีสอบไม่เท่าไหร่ก็ต้องเอามาใช้ที่โรงเรียนด้วย แต่ไม่เอามา มันน่าปวดจิตนะ แต่ผมเคยยืม iPad นะ โอ้โห แล้วเอาไปเลยเหรอ แล้วก็แท็บเล็ตอ่ะแล้วก็เอาไปเลย มา โอ้โหอึ้งเลยเหรอ ไม่ให้มึงยืมเลยละ นิดนึง เพราะว่าที่โรงเรีย วิ น ท ผม ย์เลยมึงอะวิทย์เลยอะวิชาชีพเลย ไม่เพราะว่าที่โรงเรียนผมส่วนใหญ่เขาใช้แบบแท็บเล็ตโน้ตไงผมก็แบบวันนั้นผมลืมเอามาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้แล้วก็ยืมไป แล้วทุกวันนี้เอามาคืนยัง เอาคืนแล้ว ถ้าสมมติจะมีนายยืมของเธอเธอจะให้ยืมไหมตอนนี้ ให้ได้ถ้าเป็นเกมมีนายให้ได้หมดทุกอย่างจะเอาไปอะไรก็เอาไปเถอะ ขอเป็นโอ้ย300พอไหม 300 ล้าน โอ้โหเอาดีใจ อุ้ย อันนี้ใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้เราบอกเขาแล้วนะว่าเราจะให้อ่ะ กูบวชแทนให้มึงได้ไหม เงินบวชแทนเนี่ยค่าซองก็ไม่ถึงค่า บวชไม่ได้ตังค์ไม่เอา เผื่อได้ อ่ะ เกาะ แล้วโพสต์นะคะถ้าจะต้อง ถ้าไม่ใช่ยังลบสื่อรักเครื่องเขียนอันไหนที่จะใช้เป็นแบบว่าถ้าต้องจีบคนอื่น ต้องจีบคนอื่นเหรอ เออ อ๋อคือเขียนอันไหนเหรอ มีวิธีจีบคนอื่นยังไงอ่ะ มันไม่ทัดเหรอเปิดเขียน ไม่ แป๊บนึงอันนี้คือยังไงเขียนหรือยังไงไอ้ที่ทำหน้า ชอบเธอ ซึ่งเป็นฟูดเหล็กด้วยนะเธอชอบเธอนะ โอ้โห อย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นคือในสกิปหรือเขียนอันดี ไม่ใช่ไปถึงชอบใคร ถ้าชอบสมมติชอบอย่างสมมติชอบเจมินายเนี่ยเราจะทำ ไม่ชอบไม่ได้ชอบ อ่ะสมมุติถ้าเราชอบใครโอเคไม่เลยเธอจะไปชอบฟิล์มฉันไม่ได้หรอว่าถ้าสมมติเธอชอบใครอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนใน ที่ห้องต้องใช้เครื่องเขียนจีบถ้าไม่ใช่ยังลบ ต้องใช้เครื่องเขียนจีบ ใช่ต้องเครื่องเขียน ใช้เครื่องเขียนจีบปะมันมีอะไรปากกาดินสอสมุดสมุดแล้วเราก็เขียนแบบเรียงความให้เขาอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วก็ แบบตรวจเหรอ ใช่ผมชอบแต่งกรนะ แต่ว่าผมไม่ทำจริงหรอก อันนี้แค่จินตนาการเฉย พูดทำไมวะเอาเมื่อกี้กูก็พูดไปเรื่อยเอาเลย ๆไม่ก็พี่บอกว่าถ้าสมมุติไงผมก็อาจจะแบบว่าแอบสมมติว่าเขามีวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เขาเอาหนังสือคณิตศาสตร์มาก็จะแอบไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์แล้วดินสอไปเขียนว่าชอบเธอนะแล้วเขาก็จะงงว่าไอ้นี่มันใครวะแต่เมื่อกี้เราบอกว่าเราแต่งก่อนได้นะ ก็ชอบเธอนะ แล้วเธอจะชอบฉันไหมแล้วทำไมถึงเลือกเขียนในสมุดคณิตศาสตร์ทำไมไม่ไปเขียนในภาษาไทยอ่ะ อย่า เฮ้ยผีละบ้าแล้ว แต่ลงไปแล้วมาดิ โอ้ยเนาะ เราพยายามจะดึงสติบูอินิจี ก็เขียนวิชาอะไรก็เขียนไปเถอะ ปัญหาของห้องเดิมดีกว่ามันจะเยอะมันดูเยอะ ก็คือแบบว่าใช้วิธีการเขียนลงในแปลว่าเป็นคนที่บอกเขาได้ตรง บอกผมเป็นคนบอกตรงๆว่าถ้าผมชอบใครผมก็จะบอก อ๋อก็คือไม่ต้องเรียนอุปกรณ์ ใช่แบบชอบนะอะไรอย่างเงี้ย หรอแล้วผมไม่บอกแอบชอบ ไม่มันก็ต้องดูก็ต้องดูแบบ อ๋อเป็นคนมีชอบฟิลการแอบชอบมากกว่า ใช่ ทำไมอ่ะ ที่เกียจบอกบอกไปมันก็ไม่ได้อะไรเขาบอกไปผมไม่จีบอยู่ดี แล้วก็ คือเรียกว่าชอบเฉยๆอ่ะคือแบบคือเรียกว่า เดี๋ยวนั่งของงแป๊บนึงแต่กูเข้าใจมึง ขอบคุณนะไม่ก็คือแค่อยากชอบเนี่ยคือแบบน่ารักดีนะเก่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ยสวยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากชอบเฉยๆไม่ได้อยากเป็นแฟนไม่อยากเป็นอะไรก็ อเมรพี่ ปลื้ม แล้วถ้าอยากเป็นแฟนมันต้องทำยังไงให้ถึงจะเวิร์กใช่ไหมไอ้วันของการที่บอกว่าชอบเฉยๆแล้วอยู่เฉย ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เคยมีไม่รู้ แต่เจมินายไม่เคยรู้สึกอยากมีหรอ ไม่เคยรู้สึกอยากมีหรอ มีแฟน ไม่เคยรู้สึกอยากมี ถ้ามันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเอง แต่เธอไม่เข้าหาเธอแบบแอบชอบ ก็มาจีบสิ ๆท้าทายอย่างนั้น ถ้ามาจีบเธอจะรู้ตัวไหมถ้าสมมติมีคนมาจีบ โอ้ เนี่ยอย่างในเรื่องเขา ไม่เกี่ยวคนไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ในเรื่องเธอจีบเขาอะ ในเรื่อง ไม่ใช่ไง ก็เหมือนจีบนะก็เหมือนว่า จีบ มันสลับกันนี่ทำไมเรื่องแรกนี่เป็นคนจีบ ใช่ อันนี้เรื่องนี้เขาต้องไปตามจีบ ถ้ามีคนมาจีบแบบนี้เธอรู้ตัวไหม โอ้โหโหเซอร์ซ่าเกินอะ น่ากลัวไม่เอา หมายถึงอะตอมหรือโฟส อะตอมเลย อะตอมแบบโอ้โหดูงอแงวยวายเลย ไม่พี่ถามจริงพี่ดูแต่ EP แรกกับ EP ล่าสุดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขามาชอบเรา หมายถึง หมายถึง ตัวกองทัพกันเหรอ รู้ว่าตอนชอบเราตั้งแต่ตอนที่เข้าใจผิดยังลบถูกไหม ไม่เขากองทัพไปคิดว่าเขาชอบเรา ครับ จริงๆตอนแรกเขาไม่ได้ชอบเรา อ่ะ ใช่แต่ว่าบังเอิญที่ต้องพูดออกไปแทนมัดหมี่ว่าเขาชอบ อ่ะ เพราะว่ากลัวมัดหมี่จะเสียหน้า อ่ะและอะตอม แต่ไปมาอะตอมมาชอบผม ใช่พอมาชอบตอน EP 2ทำไมอยู่ดีเราก็ไปชอบเขาแต่อะตอมอะโดยลืมเรื่องยังลบอะ อันนี้คือจะจิ้นหรือว่าอะไร ไม่พี่กำลังงงอยู่ว่าอยู่ดีตอนแรกเรารู้สึกว่าเราจะให้มัดหมี่ มัน อะ พูดถึงซีรีส์ใช่ไหม ใช่ เออ เอ้า พูดถึงอะไรอะ ไม่เพราะว่าตอนแรกอะกองทัพไม่อะตอมจะเป็นแม่พ่อสื่อให้มัดหมี่เพราะเราชอบมัดหมี่ใช่ไหม ใช่ตอนแรก แล้วอยู่ดีเราก็ไปชอบเขาเฉย ใช่ไหม ใช่ มันก็ถูกใช่ไหมพี่เข้าใจถูกใช่ไหม ถูก ดูปะเนี่ย ดูไงอะ ก็ ก็ ดู ดู ไง เลย ฉันจะหนีไปไหนฉันจะหนีไปไหน อะไรนะ ฉันจะหนีไปไหน ฉันจะหนีไปไหนคืออะไร นี่ไม่ได้ดู ฉันจะหนีไป ฉันดูรีแอคเธออยู่เห็นว่าผู้ชายไปอยู่ที่บ้านไม่ผู้ชายวาดรูปงงมากโทรศัพท์ก็มีถ่ายรูปส่งไปได้ จะลบให้ อะไร ไม่ได้ดู ฉันจะลงไปกำลังนึกตามอยู่ดูในซีรีส์กำลังถึงฉากห้องนอนที่ไปวาดรูปอยู่ในห้องนอน ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า อันนี้เพลงไม่เกี่ยวกับซีรีส์ สนุก ปีหน้ามาทำงานนี่ จับโปนักข่าว สองปีเราไม่ขนาดนี้เลยเนาะอ่ะ เก่งแล้ว ก็แสดงว่า EP หลักนี้ก็คือจะเริ่มมันจะเริ่มยังไงบ้างความมีโคนถ้าต้องให้สปอยอ่ะ แบบโอ้โห อะไรอ่ะ ยิ่งกว่าแกงพะแนงไก่ ทำไมอ่ะ มันเข้มข้นเหรอ มันเข้มข้น เนี่ยเขาไม่ชงเลยนะ มันเข้มข้นยิ่งกว่าแกงพะแนงไก่ อย่าทำหน้างงเลย ใครไปคิดออกวะกูบอกเลย ถ้า กูไม่ส่งว่าใครไปคิดออกวะ พูดถึงแม้จะไก่ พะแนงไก่มันเข้ากับต้มยำ ไม่ กุ้ง ใช่ อะ แล้วแท้เพลงนี่นะมันพูดว่าเข้มข้นยังไงนี่ไม่ดี ไปตอบยังไง ก็คือมันก็จะแบบว่า ก็คือกะทิคักอะบอกเลย อะไรกระทิงคักนะ กะทิ อ๋อก ระทิง โอ้โห โอ้โห อ่ะพี่ถามเรื่องคอนเสิร์ตหน่อย โอเคขอบคุณ คอนเสิร์ตพี่จะถามว่าความคาดหวังของเวทีมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมไหมมันคือมันจะรอบมากกว่าเดิมไหมเพราะครั้ง ก็ ที่แล้วมันก็ นี่ รอบหมดแล้วไง เนี่ยผมเปิดผังไปแล้วคุณก็ไม่ดู ก็ยิ่งใหญ่ก็เห็นอยู่ว่ายิ่งใหญ่ อ่ะฝากเรื่องคอนเสิร์ตกันหน่อยนะ ใช่แต่ว่าเมื่อคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเธอสามารถเดินได้รอบที่ ครั้งนี้ก็เดินเนี่ยไม่ดูผัง อ่ะใช้ถามแอดวานซ์เลยเธอบอกว่าคนที่อยู่บนสุดจะเห็นเธอ ปีที่แล้วเห็นไหม เห็น เห็น ปีนี้ก็เห็นไง ไม่มีอะไรแตกต่างอย่างที่เราไหม มีแตกต่าง ปีนี้ ปีที่แล้วเป็นยาไงขึ้นไง ปี เห็น นี้ ไหมดูเนี่ยอ่ะ นี่คือเราแอคติ้งใช่ไหม ดูดิ ฉันดูจบเลย ดูจบเสร็จ6 โมงครึ่งเริ่ม3 โมงตรง บ่ายสามบ่ายสาม ก็3 โมงตรงเลยมาบ่ายสาม จะไปเขียนว่าเหมือนกันไหมอ่ะ แต่ว่าขอโทษ เอ็นบอกปีนี้เราสปอยว่าเราจะขึ้นลอยไปหาคนที่อยู่ชั้น คือแบบฮัลโหลครับพี่ถาลอยไหมครับ อ๋อลอย ใช่ไหม ไม่ ทำ คุ ไม ย ถึงเจ้าตัวไหนวะอินสาลินก็โทรทุกคนเลยอ่ะ อะไร โทรทุกคนเลยอ่ะ อะไรว่าไงนะอ๋อสนุกแน่นอนพี่ถาบอกสนุกแน่นอนแบบอลังการเลยใช่ไหมคอนเสิร์ตอลังการอะไรนะพี่อ๋อกะทิ อะตอมคุยกับพี่ไม่ได้คุยคนเดียว บอกแล้วเริ่มบ้า อะตอมมาคุยกับพี่ กลับมาเป็นโพสก่อนอะตอม อะตอมคุยกับพี่ขอ อะ ร้ ต อ อง มเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้อะตอมค่อยมานะ อะตอม อะตอมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เอ้าพี่ถาจะกินพะแนงไก่เหรอพี่ถา อะตอมไปศรีราชาปะไปโรงเรียนที่บนดาดฟ้าของเราไป เนี่ เล่ ย นน้ำ ผมบอกแล้ว ไม่ต้องรออยู่ชั้น3หรอกตอนนี้ลอยแล้ว อ่ะไม่เหนื่อยก่อนนะต้องเหนื่อยหรอวะ ป้าเดี๋ยวจะไปกินพะแนงไก่แล้วหิว ไม่บอกว่าเพราะคอนเสิร์ตเนี้ยคือเราเคยจัดมาแล้วอะที่สถานที่นี้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมให้มัน แพ
ตอนนี้ แตกต่าง ตอนนี้เรารู้แล้วไงว่า Impact ทำอะไรได้บ้าง เออ เรารู้แล้วไงว่าสถานที่ Impact มันกว้างใหญ่ขนาดไหนเราสามารถ ก็ต้องเก็บอีกนะครั้งที่เราต้องมาสำรวจทุกตารางเมตรมาแล้ว ไม่แต่ ใช่ก็รู้แล้วไง รู้แล้วว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างอะ นั่นไงอ่ะพูดเราพูดกันแล้ว ไม่ ทำเป็นแรงไก่ โอ้ยโอเค5 4 3 2ก็ถือว่ารู้แล้วไงว่า อันนี้ไลฟ์อยู่ดีกว่า แล้วนึงนะขอโทษนะนี่รู้ไหมว่าไลฟ์อยู่เนี่ย ลืม ถ้าไม่ติดอะไรกูจะ5 4 3 2 5 4 คุณผู้ช 3 มที่ไลฟ์ดูอยู่ตอนนี้นะครับ 2โอเค ก็ถือว่ารู้แล้วว่า ถือว่ารู้แล้วคะแนนไก่ เฮ้ยรู้แล้วว่าImpact เนี้ยมันสามารถมีรูตรงไหนสามารถเดินได้ ไม่รู้อะไรไม่รู้เลยเหรอ ทางเดิน รู้ รูท อ๋อเพิ่งว่ามีรู แล้วผมก็ได้มาสำรวจจากหลายๆคอนเสิร์ตว่าเขาทำอะไรไปบ้างไปดูอย่างพวกเรา2คนเนี้ยไปดูคอนเสิร์ตหลายๆคอน ที่ เสิร์ เรา ต ไปดูคอนเสิร์ตเราไปเก็บเราไม่ได้ไปแค่ชม ไปเก็บประสบการณ์ มีข้อมูลมาก็อยากทำคอนเสิร์ตนี้ให้ได้ดีที่สุด ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ของปีที่แล้วแล้วอะไรผิดพลาดปีที่แล้วเราก็ทำให้ไม่ผิดพลาดปีนี้แล้วปีนี้ก็มีผิดพลาดอันใหม่มาไงแต่หมายถึงว่าก็อยากทำให้มันดีจริงๆครับผมตอนเนี้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุณไว้สุภาพไปเนี่ยถอดคำพูดถอดคำพูดกับท่านประธาน ก็ถือว่าเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตปีนี้เลือกเพลงกันไปเรียบร้อยแล้วมีซองลิสต์เรียบร้อยแล้วโอ้ซองลิสต์สุดยอดมากบอกเลยว่าจึ้งมากเริ่มมาก็เริ่มด้วยเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอนแล้วก็ และนั่นคือเพลง บอกไม่ได้ พันแดงไก่ ไกลนี่ อะไรครับ นั่นแหละโอเคก็นั่นแหละก็จะมีหลาย ๆ เพลงครับที่ผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะอยากฟังจากพวกเรา มีทั้งเพลงไทยทีป๊อปมิวสิคอล ที่เมื่อกี้เขา ขอ ไม่ใช่มิวสิคอลนั้น ฝากชีพและวิญญาณ นั่นแหละฝากไปเลยวิญญาณแล้วก็จะมีเพลงอังกฤษเพลงสากล ถูกต้อง เคป๊อป ถูกต้อง มาหมด ถูกที่สุด คอนเสิร์ตนี้เนี่ยผมตั้งปณิธานฝากชีพและวิญญาณผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่นั่งดูอยู่คอนเสิร์ตเนี่ยใจเต้นให้ได้ แล้วในพาร์ทเต้นอ่ะเพราะหลายคนรู้สึกว่าปีที่แล้วไปทำวิธีเอวเราได้เอวเราหวาน เอวของหวานใช่ไหมปีนี้เอวไม่หวานละ ปีนี้จะอะไร ปีนี้เอวมันจะเผ็ดแล้วแบบอะไรเอาไลฟ์พี่มาแล้วคนครับ ไม่รู้ ต่อ เอวอุ้ยตายละไลฟ์เลยแล้วก็พูดไม่ถูกเลยครับก็นั่นแหละสนุกแน่นอนเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนใจเต้น แล้วก็จะไปเขาเรียกว่าไปคว้านหัวใจทุกคนแล้วกัน ปีที่แล้วมันเป็นจีนแบบ ควัก ไปคว้านหัวใจทุกคนแล้วก็ปุ๊บ แต่ละคีย์เวิร์ดคะแนน จะคว้านทำไม มันต้องมีมันต้องมี มันรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันตื่นเต้นจนแบบว่าเหมือนควักหัวใจแล้วก็ไปแบบปุ๊บโอเค คือควักหัวใจมันธรรมดาไปแล้ว ควักหัวใจออกมาเอาออกมาเลย คนดูจะตายเลยเนี่ยมาดูมันเถอะ ไม่ใช่ไปแบบอยู่ในใจของทุกคน อ๋อ ไปปล้นหัวใจของทุกคน เราก็พุ่งเหลาเขาไปแทนก็ไม่ต้องคว้านมันเขา พุ่งเหล่าเลย ไม่พี่ก็คิดว่าโค้ชอยากกินต้องเป็นหมู เหล่าอ๋อต้มเลือดหมู ใช่มีความคุ้น โอ้ย ใจ หยุดกินก่อนตอนนี้หยุดพูดเรื่องกินก่อนใช่แล้วก็แขกรับเชิญก็จะมีทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านครับ ใช่ครับ แขกรับเชิญในบ้านนี้เยอะแยะมากมายแน่นอน บอกเลยว่าเกิน10 คนแล้วก็แขกรับเชิญบ้านเรา ทำแบบว่าคนดูนั่งไม่ติดเก้าอี้แน่นอน เก้าอี้ไม่ได้มีไว้ให้นั่งบอกเลยครั้งเนี้ย เก้าอี้มีไว้ มีไว้ให้เอาไว้ถืออะไรฮะ วางของ วางของ เอาไว้ต้มพะแนงไก่ ไม่ปีที่แล้วมันเป็นปีไม่ใช่ไหมสวนสนุกไอ้ทอยเกม ใช่ ปีนี้จะเป็นเป็นพะแนงไก่ปีนี้วางตีไว้ยังไงพี่เจมินา เป็นเจ้าชายสองคนที่แบบว่าอยู่ในวังจนเบื่อครับเลยอยากออกไปเผชิญโลกว่างใช่อยากไปโลดแล่นอยากไปทำอะไรที่ตัวเองชอบ สิ่งที่เขาชอบคือการร้องเพลงการเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการหนีออกจากวังซึ่งก็จะหนีแบบอลังการไม่ได้หนีแบบธรรมดาที่วิ่ง จริงๆพี่ถามสุดท้ายกลัวสลิงไหมอ่ะ ไม่กลัวผมไม่กลัว
ผมไม่กลัวความสูงเลยไม่กลัวอะไรเลยครับ พร้อมเต็มที่ทั้งสองคนเลยพร้อม โฟนย้อนกลับไปต้นคลิปนะ ไม่กลัวอะไรเลยหมาก็กลัวผีก็กลัวตกใจก็กลัวเมื่อกี้แล้วก็ไม่กลัว เป็น เลย acting เป็น acting อ๋อ ให้คีปคาแรคเตอร์อะตอมไว้ไงที่จริงไม่กลัวอะไรเลย เขาชิงรางวัลปีแน่ๆนอน ครับ แต่ละ วันนี้ผีเข้าสิงอะไรตัวไหนเนี่ย ผีประเด็นไก่ ดีอ่ะมาแล้ว อ่ะยังไงต่อไม่ อ่ะ กลัว ต่ เล อย ไม่กลัวอะไรเลยจะลิงอะไรก็ไม่กลัวอ่ะ เป็นอะไรกับประเด็น แล้วยังไงต่อครับ อืม ครับผมยังไงนะพี่พูดอะไร ไม่กลัว ไม่กลัวเลยจะเรียกอะไรต่อ ไม่กลัวอะไรเลยก็พร้อมทำโชว์ที่หวาดเสียวทำโชว์ที่สนุกให้ทุกคนได้ดู แสดงว่าตั้งแต่คนที่อยู่ชั้น 1 จนชั้น 4 ชั้น 3 สามารถเห็นหมดสัมผัสเราได้ สัมผัสอาจจะสัมผัสตัวไม่ได้ทุกคน แต่ว่าอาจจะสัมผัสลมหายใจเดียวกัน หรือว่าสัมผัสสายตาที่ผมมีให้กับคุณได้ ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้เรียกว่าอะไรโฟร์เขามีอย่าพูดเยอะตบปาก เขากำลังคิด เดี๋ยวเอาประเด็น แป๊บ ยั นึ ด ง ปาก ขอขิงก่อน ปีเนี้ยโฟร์อะเขามีทำอะไรที่เขาไม่เคยทำแล้วเป็นอะไรที่ต้องใช้ร่างกายเยอะ อุ้ยเป็นไรวะ อ้าวไม่รู้เอง อ๋อต้มพะแนงไก่ไง ใช้ร่างกายยังไงก็ไม่รู้ หยอกก็จะมีแบบอยากให้ดูเป็นอะไรวันเนี้ย ปีที่แล้วเราก็ทำไปหมดแล้วนะมวยนู่นนี่นั่น อ๋อ มีอันนี้ ปีนี้ อันนี้ใช้อีก ใช้อีก ทุกคนได้เห็นเรือนร่างของโฟร์แน่นอนหยอกอันนี้ ให้แบบ หยอก คุณพูดอะไรคุณต้องให้ผมซ้ำโอ้ยผมเหนื่อย บอก เล ว่าย อ๋อมันโยนจบ เหมือนโยนให้ผมต้องทำอ่ะเหนื่อย คือนางไม่พูดส่วนของตัวเองนะ เดี๋ยวเจมินายปีนี้จะถอดเสื้อไม่งั้นพี่ถามอะไรในคอนเสิร์ตเนี้ยมันครั้งใหญ่แล้วมันจากที่เดิมมันเหมือนครั้งที่ 2โฟร์อยากเห็นเจมินายทำอะไร ถอดเสื้อ เพราะอะไรอ่ะ ผมอยากเห็นโฟร์ถอดกางเกง ไม่เป็นหนึ่ง เพื่ออะไรเลยงงเลย ถอดเสื้อเฉยๆเหรอไม่มีเลยถอดเสื้อเฉยๆมันต้องทำอย่างอื่นด้วย เอ้าอะไรเนี่ย อันนี้โชว์คอนเสิร์ต ไม่ ไม่ ถึ ได้ งเต้นไง ไม่ได้แฟชั่นโชว์ไม่ได้โชว์กายกรรมอะไร ถอดเสื้อทำไม ทำไมถึงยายเขาถอดเสื้อเพราะอะไรอ่ะ อ๋อไม่ถอดดีกว่า อ่ะไม่มี ไม่รู้เรื่องอยากเห็นผมทำอะไร อยากเห็นถอดเสื้อ ทำไมอ่ะเพราะ ถอดเสื้อแล้วก็โซนซิกแพคนะเพราะว่านี่ตอนนี้เขากำลังมาเลยตอนนี้ มา เอ๊ คาดหวังแล้วนะ นี่กำลังมาเลย ตุ๊บบอกเลย บอกเลยนี่กำลังป่องเลย ต้องเป็นงานรู้แล้วค่ะ แล้วเจมส์อยากเห็นโฟร์ทำอะไร อย่าพูดถอดกางเกงนะ อยากเห็นโค้ดทำอะไรล่ะอยากเห็นโค้ดอยากเห็นโค้ดแรปผมชอบ น่าจะมี โค้ดแรป มีอยู่แล้ว อ้าวเฉลยเหรอ อ่ะก็ต้องอ๋อ ผมอยาก ไม่มี ผมอยากเห็น น่าจะมีอยู่แล้ว ผมอยากเห็นโค้ดแบบตีลังกาอะไรเงี้ย โอ้โห แต่ครั้งที่แล้วเขาก็กิ้งมานะที่อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อใช่ตีให้ดูเลยนะตีดูเลย ได้แล้วอ่ะ เอาไหมครับ ไม่ห้ามเลยเหรอ ไม่ถ้าตีตรงนี้เสร็จน่ะ เรื่องที่เป็นคุณชายไอ้เจ้าชายอ่ะ ไม่ได้เล่นแล้วนะไปคนแรกเหมือนกันไม่มี แต่ปีที่แล้วเขาก็มีแบบ ใช่ ท ที่ อ๋อมีตีลังกา ำตีลังกากายกรรมเบสิกไงคราวนี้เขาจะมาแอดวานซ์อยากเห็นแบบ เดี๋ยวผมจะกระโดดตีลังกา 18 ตลบให้ดู ในคอนเสิร์ต ใช่ใช่ ทั้งมีทั้งถอดกางเกงทั้งการทำคะแนนไก่ พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่เหนื่อยเลย ได้แขกรับเชิญดีจริง2 วันแขกรับเชิญไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันหรอแล้วเราเลือกจากอะไรแขกรับเชิญ10 คนเนี่ย ความชอบส่วนตัวใช่รู้สึกว่า เอาอีกแล้วนะความชอบส่วนตัว ปีที่แล้วก็ความชอบส่วนตัวดีนะเข้ามา ปีที่แล้วเลือกเขาผัดแล้วเขาอะบอกว่าไม่ว่างแต่อยู่ดีก็เซอร์ไพรส์ แต่ ก็เราใช้ความชอบส่วนตัวเหมือนกันไงปีนี้ก็เหมือนกันความชอบส่วนตัว ก็ มาไหม ทุกคนก็คิดว่าผมชอบใครก็นั่นแหละตามนั้นแหละ แล้วเขาจะมาอีกไหมเขาจะมี ไม่รู้ ใครชอบไว้ก่อน ไม่บอก แล้วส่งข้อความไปบอกเขายัง บอกเรียบร้อยอยากรู้แล้ว แขกรับเชิญของโฟร์นะ เขาโพสต์ส่งข้อความไปแล้วบอกไหมดูไหมล่ะ ไม่ต้องพูดใช่แต่2 วันไม่เหมือนกัน ใครที่มาดูวันแรกเราไม่ได้มาดูวันที่ 2 ก็จะเสียดายแบบคนวันที่ 2 ลงสตอรี่ติ๊กต็อกอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยลั่นติ๊กต็อกลั่นวงการแท็กทวิตเตอร์ขึ้นอันดับ 1ของโลกของจักรวาลนี้ แล้วคนวันที่ 1 ก็จะเสียดายเพราะว่าไม่ได้มาดูวันที่ 2
คนวันที่สองเขาไม่ได้มาดูวันที่หนึ่งก็จะเสียดาย เพราะวันแรกมีโฟนวันที่สองไม่มีโฟน ใช่ก็แบ่งวันกันวันแรกก็เป็นโฟนก่อนวันที่สองเป็นเจมินาย ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์โฟน นี่ ของเพื่อน ขอร้องอยากเล่น2 วันขอร้องมี ฝากวันไหน วันที่ 31 นะครับ สิงหาคม 1 กันยายนนะครับ ยังเข้าได้อยู่ ที่ เก่ง แท็กอารีนาเมืองทองนี่เห็นไหม เก่ง ป็น เก่งโอ้โห อาจ เพิ่งจะเป็น อาจจะดูบ้าบอแต่ว่าขายของได้นะ ไหนนะมีขายอะไรนะ ขายจบ มีอะไรนะภายในไก่มีปะ ครับ ขายจบ วันที่ 31 สิงหาคมนะครับ วันที่ 1 กันยายนครับ มี 2 วันนะครับ รอบแรกหมดแล้วนะครับ และอีก1 รอบนะครับ ซื้อกันนะครับ ทุกคน Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ที่ไหนรู้ไหม ที่ไหน ไทยทิกเก็ต เมเจอร์ ไทยทิเก็ต เมเจอร์ Impact อารีนา Gemini Force คอนเสิร์ต Thunder World ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สารภาพมาว่ารู้ อยากให้บอกคนในไลน์ว่าให้แคป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ วิทย์อะไรนะ ชม วิทย์อะไรนะ วิจารณ์ วิจารโอ้ย แล้วก็ที่บอกว่าแต่งก่อนจริง วิทย์จะยืนยัน ครับ ที่เป็นค่า